It's spicy, but it's well balanced with the creaminess of the cheese. Medium spice, not Thai spice. นะคะเทเลเมนแจ็คนะคะก็คือเป็นตัวแจ็คเดิมแต่เอามาใส่ตัวพริกตัวไฟใช่ค่ะแล้วแต่เป็นระดับความเผ็ดนะคะแบบที่ไม่ใช่ระดับคนไทยแล้วแบบกลางๆหน่อยนะคะเป็นสำหรับพริกแนวโน้นนะคะเป็นพริกเม็กซิกันประเภทหนึ่งมีทั้งตัวเขียวแล้วก็ตัวแดงนะคะเดี๋ยวผสมลงไปในนี้ It's also well known as, in a general term, as pepper jack. คนทั่วไปในทั่วโลกเขาจะเรียกกันในนามของ pepper jack นะคะเรียกชื่อนี้ก็ได้ pepper jack อันนี้ง่ายกว่าทำไมไม่เรียก pepper jack มาตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ But jalapeno might be a key word for a free prize later. แต่ว่าเขาไม่ดีนะคะถ้าใครพูดได้อาจจะได้รางวัลตอนท้ายนะอะไรนะ Everybody think of that cheese, you like it? เป็นไงคะพี่คะเผ็ดไหมคะสำหรับคนไทยชอบไหมคะเซียร่าธรรมดานะคะเป็นชีสที่เรียกว่า organic smoke house jack นะคะ smoke house เนี่ยมันเหมือนเป็นห้องหนึ่งที่ในพื้นที่เย็นๆของเราเนี่ยการเป็นการแจ้งได้แต่ของเขาที่เย็นๆเนี่ยเขาจะต้องมีห้องไว้สำหรับรมควันรมเนื้อรมชีสอะไรแบบนี้นะคะตัวนี้เนี่ยมันจะให้กลิ่นนะคะคล้ายๆเหมือนเรากินแบบพวกสโมกแฮมอะไรแบบนี้เลยนะคะมีความแบบรมควันแต่อยากจะไฮไลท์ที่หนึ่งคือเรื่องของการรมควันมันมีรมแบบเป็นโรงงานรมกับรมแบบเป็นแบบว่าโดยธรรมชาตินะคะมันจะต่างกันนะตัวนี้คือโดยธรรมชาตินะคะ So it goes great with barrel-aged wines, whiskeys, because of the oak that they age those wines and the whiskeys and scotch. It really brings out the wood of the smoke that they use, and it's just a great cheese for also vegetarians if they are craving meat, which is bizarre. But if they want meat but don't want meat, you know, smoky cheeses are a great alternative. ประเด็นนี้ดีมากนะคะเขาบอกว่ามันแพรคู่กับตัววิสกี้ดีหนึ่งไวน์ก็ได้ไวน์เนี่ยเวลาเขาหมักในถังโอ๊กใช่ไหมคะความสโมกเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นในโทนเดียวกับตัวของโอ๊กตัวถังนะคะถังไวน์ที่หมักแล้วกลิ่นมันจะเข้าไปในตัวไวน์นะคะที่ใช้บาร์เรลแบบหมักเป็นดั้งเดิมแบบนั้นนะคะขณะเดียวกันเขาบอกว่ามันเหมาะกับกลุ่มลูกค้าไหนกลุ่มที่กินมันโดยอันนี้คือโดยธรรมชาติร่างกายเนี่ยบางทีเราอยากทานเนื้อแต่ด้วยความที่เราอยากจะทานไม่งดเลยนะคะอันนี้ตัวนี้มันจะช่วยได้เพราะมันเหมือนให้กลิ่นให้ความรู้สึกของคล้ายๆ I'm a big fan of hot pot, and this cheese in hot pot is amazing. Once it hits the boiling broth, the smell of the smoke smells like it's barbecue. It smells like you're barbecuing meat, and it's just so good. And this is a very healthy cheese that's going to have a good string to it. It's going to stretch. So perfect for ramen as well. You melt it with ramen. So but great mixed with hamburger or steaks to help flavor. We love barbecue in California. We barbecue a lot. So this is a great cheese that you can add to meats to give it that barbecue taste. ตัวนี้เนี่ยความเหมาะกับแฮมเบอร์เกอร์เหมาะกับบาร์บีคิวนะคะเพราะว่าด้วยตัวกลิ่นสโมกของเขาจะกลิ่นลมควันของเขาแต่ว่าที่เหมาะมากสุดตัวมันชอบใช้เนี่ยคือชาบูใช่ไหมคะในเมืองไทยเขาบอกว่าโยนลงไปในหม้อในน้ำซุปที่กำลังเดือดนะคะกลิ่นลมควันมันจะพุ่งพวยออกมาเลยนะคะแล้วหอมกลุ่นเลยทีเดียวนะคะนั่นแหละมันก็จะยืดดีมากนะคะตัวนี้มีแน่ตัวเบียร์ด้วยเหรอคะAll your taste buds taste it. ไม่ต้องให้เป็นเหมือนฝ้ายว่าเวลากินข้าวกินอยู่ข้างเดียวนะคะขอฉีดโบท็อกซ์นี่แบบงงมากนะคะเพราะฉะนั้นคุณเจ้าอย่าไปทำแบบนั้นให้แบบว่ากลิ้งไปให้ทั่วปากเพราะว่าตกต่อมรับรสของเราเนี่ยมันกระจายใช่ไหมคะจะได้รับให้ได้ครบทุกรสค่ะ What cheese does California produce more than anybody else in the world? ชีสอะไรที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยผลิตมากกว่าคนอื่นในโลกเลย No. Ding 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 ding. มอสนะคะเยอะที่สุดในโลกทุกคนบอกว่าอยากได้คำนี้คือมอสนะคะ Mozzarella. We also produce more butter. Or the most butter, whey protein powder, yogurt, ice cream than anybody in the U.S. มีทั้งเวย์โปรตีนนะคะมีโยเกิร์ตนะคะอะไรแบบนี้ไอศครีมนะคะก็คือมากกว่าคนอื่นใน US เลยนะคะ California is centrally located in the San Joaquin Valley of California. San Joaquin Valley is a large valley where the majority of our produce from around the world comes from. So Fiscalini Cheese Company, Modesto, California. Fiscalini นะคะ Modesto เนี่ยมาจากคำว่า modest หรือว่าความแบบของไวน์
อยู่ที่ไหนอยู่ตรงซานกัวคินนะคะเป็นภูเขาที่อยู่ตรงกลางของแคลิฟอร์เนียนะคะแล้วก็เป็นแหล่งในการผลิตนะคะผลิตผลในการเกษตรที่ส่งออกไปทั่วโลกแบบเยอะมากๆคืออุดมสมบูรณ์สุดๆนะคะ This is an area that's very famous for almonds. It's the almond capital of the world. เป็นเมืองหลวงของแอลมอนด์ในโลกเลยนะคะ Also tomatoes, some of the best tomatoes in the world. มะเขือเทศที่ดีที่สุดในโลกนะคะที่หนึ่งก็คือจากที่นี่เลยนะคะ And so Fiscalini Cheese Company, they are, their ancestors are from Switzerland and Italy. บรรพบุรุษนะคะของบริษัทนี้เนี่ยมาจากสวิตเซอร์แลนด์กับอิตาลีนะคะ You're going to find a lot of our cheese companies in California, which this is what makes California dairy industry very special, is our diversity. There's nowhere in the world that has more immigrants from all over every country you can think of that have brought their cheese making and dairy practices to California. Nowhere else, no other, Wisconsin doesn't have that diversity that we have. So we can show off the world's flavors and techniques in our cheese. จุดแข็งของแคลิฟอร์เนียคืออะไรนะหลายคนถามที่เป็นจุดแข็งมากๆแล้วก็เป็นโดดเด่นน่าจะที่สุดของในอเมริกาด้วยซ้ำนะคะก็คือการที่เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายจากการที่กลุ่มบรรพบุรุษหรือกลุ่มคนที่อพยพย้ายมาอยู่เนี่ยมาจากทุกที่ทั่วโลกเลยนะคะเขาไม่ได้มาแค่ตัวเปล่าแต่นำเอาความรู้เอาวิทยาการเอากระบวนการผลิตต่างๆติดตัวมาด้วยค่ะก็เลยทำให้เราเนี่ยมีความรู้ที่หลากหลายนะคะแล้วก็เป็นแหล่งผลิตนะคะที่เอากระบวนการต่างๆเหล่านั้นมาใช้เยอะแยะมาก So Fiscalini Farmstead, remember the word farmstead? จำคำนี้ได้ไหมคะ This is a question, maybe we can give a prize out. เป็นคำถามนะคะมีของจะมีของขวัญ Anybody tell me what the word farmstead means? เป็นแปลว่าอะไรคะ Fiscalini is a farmstead cheese company. เป็นบริษัทที่เป็นแบบฟาร์มสเต็กนะคะ They've been making cheese for over 100 years. 100 กว่าปีเลยนะคะมีคนอยากจะตอบค่ะเชิญ What does farmstead mean? Correct. Farmstead. ปรบมือให้หน่อยค่ะ Farmstead is also like single origin or farmhouse made on location, one location. โอ้พี่แจ๊คพอเปรียบอย่างนี้ก็เข้าใจง่ายเลยนะคะเพราะคนรู้จักกับซิงเกิลออริจินกาแฟหรืออะไรเงี้ยชากาแฟอยู่แล้วถ้าเราพูดแบบนั้นถูกเพราะว่านมมาจากที่ไหนผลิตที่นั่นไม่ต้องไปซื้อจากที่อื่นมานะคะสดใหม่ดีค่ะ So they make a variety of cheddars that they're famous for. They make 3 cheeses that are their originals. This is one of them that we're tasting. This is called Leonza. Leonza is a village in Switzerland where their family originated. บริษัทนี้เนี่ยมีเชดดาร์เยอะหลากหลายประเภทเลยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยมี3ตัวที่โดดเด่นมากๆวันนี้ที่หยิบมานะคะเป็นลียงซ่านะคะลียงซ่าเนี่ยเป็นชื่อของหมู่บ้านเล็กๆนะคะในสวิตเซอร์แลนด์นะคะที่เป็นที่ครอบครัวนี้เขามานะคะมาจากสวิตเซอร์แลนด์หมู่บ้านนี้เดี๋ยวให้เขาออกเสียงแล้วกันนะอีกครั้งหนึ่งLeonza. Leonza. There's a Z. อ๋อต้องให้แบบว่าอย่างนี้นะคะถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ค่ะ Nice. So this is a raw milk cheese that's not pasteurized. A lot of the cheeses, like the Jack cheeses, are pasteurized. The law in the U.S. is a cheese it has to be aged over 60 days, 60 days and over to be sold in America. Yes. ชีสก่อนหน้าที่พี่ทานนะคะจะเป็นแบบ pasteurized นะคะตัวนี้ทำจากน้ำนมดิบเลยนะคะก็คือน้ำนมสดเลยค่ะถามว่ากฎหมายที่นู่นคืออะไรคือจะต้องให้เอจนะหรือบ่มนะคะเกิน60 วันก่อนที่จะสามารถนำขายได้ไม่รู้ที่นี่เป็นไงแต่ที่อเมริกานะคะใช้ที่เนี่ยเป็นอย่างนั้น So this cheese is very similar to like a cheddar, like an aged cheddar, but the recipe has Swiss cheese cultures. We're talking about cultures in it. So what they do is they add these. I'm trying to think of the word cultures. We'll just say it's very similar to Swiss cheese because of the recipe. Okay. พี่ทุกคนมีน่าจะรู้จักคำว่า culture เนาะมันจะเป็นเหมือนกลุ่มจูเลนซี่กลุ่มเอนไซม์อะไรประมาณนี้นะคะในการที่เราจะทำพวกขนมปังหรือว่าต้นชีสอะไรแบบนี้ตัวนี้เนี่ยมี culture ที่เราจะเริ่มต้นทำชีสได้ต้องมี culture ไหมไม่ใช่จากอเมริกานะเป็นแบบสไตล์ของยูเซนสวิตเซอร์แลนด์ไหมสวิตเซอร์แลนด์นะดังนั้นชีสนี้เนี่ยมันเป็นชีสที่เหมือนกับชีสสวิตมากๆนะคะ
This is a cheese that's great with, red wine, also white wine because it's very buttery. But you'll see a lot of these cheeses as they age, they're going to become stronger and less creamy. They're going to become more salty. Salt is one of the ingredients that they use. It's not only preservative really for natural cheeses. ตัวนี้ที่เหมาะกับไวน์แดงมากๆนะคะแต่จริงๆก็คือไวน์ขาวก็พอได้เพราะมันมีความแบบแบคทีรีอยู่นะคะคล้ายเนยนะเนื้อคล้ายเนยแต่ว่าไวน์แดงเนี่ยมานานเลยนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยมันจะมีเหมือนรสของเกลือเล็กน้อยนะคะแต่ว่ามันเป็นตัวที่สารกันบูดโดยธรรมชาติแล้วตัวเดียวที่อยู่ในชีสนะคะแล้วก็คือการใส่เกลือลงไป Okay, so what does everybody think of Leonza? เป็นยังไงคะลีองซ่าเป็นยังไงคะ It's great with salami and prosciutto. ทานกับเนื้อดิบทานดิบอย่างนี้เหมาะมากนะคะ Also cold beer, like TV said. All cheese goes with beer. อย่าคู่กับเบียร์อร่อยนะคะเหมือนที่พี่แนนบอกนะ Okay, so this style of cheese you can use as a Parmesan substitute. ใช้แทนพาร์เมซานได้ This comes in large reels, about 40 pounds, 30 pounds, for great for hotels, for buffets, caterers, about 30 pounds, and also food service, retail measures. So this is right here. You see. So this is the size. This is not the same one, but this is the retail size. This is, like I said, a raw cheese that's similar to Parmesan, but you can use it really any application for cooking. ตัวนี้เนี่ยมันเอาไปใช้ปรับได้หลายอย่างนะคะเมนูแต่ถ้าคือแม่บอกว่าอยากจะเริ่มต้นเนี่ยเอาเมนูไหนที่เมื่อก่อนเราเคยใส่พาร์เมซานใส่ตัวนี้ลงไปแทนมันมีที่มาถ้าเป็นแบบขายเหมือนสำหรับกลุ่มแบบโคเรกาโรงแรมร้านอาหารแบบนี้เนี่ยใช้เยอะๆเนี่ยจะเป็นยิวก็คือเป็นก้อนละประมาณ30 ปอนด์นะคะแต่ว่ามีไซส์ตัวนี้ที่คุณก็โชว์ก็เป็นไซส์แบบสำหรับขายปลีก So let's move on to our next cheese. Yeah, San Joaquin Gold. So this is, remember the San Joaquin Valley. This is where Modesto, California is from. And so they're making this cheese. This is their first cheese that this cheese company ever made. So this is an aged, very similar to the aged Fontina, aged Gouda recipe. It's called San Joaquin Gold, named after the San Joaquin Valley, but also it's golden color from its natural rind. This has a natural rind on it, like Parmesan does too. And you'll see it's more buttery than the Leonza with more caramel notes, caramel or butterscotch. ตัวนี้เนี่ยมันจะมีกลิ่นแบบคาราเมลบัตเตอร์สกอตนะคะด้วยนะคะแล้วก็มีความบัตเตอรี่นะคะเหมือนลักษณะคล้ายเนยเนี่ยมากกว่าตัวก่อนหน้านี้นะคะตัวนี้เป็นตัวต่อไปแล้วนะคะชื่อว่าซันโฮคินโกนะคะจำชื่อนี้ได้ไหมคะมันเหมือนกับหุบเขาใช่ซันอะไรนะคะโอเคค่ะได้ค่ะพี่คะซันโฮคินโกนะคะที่บอกว่าเป็นโกเนี่ยนอกจากตัวเป็นตัวชีสตัวสำคัญแล้วเนี่ยยังจะเป็นพูดถึงตัวผิวของเขาที่มันมีออกเป็นสีทองเล็กๆข้างในสีผิวเขาเรียกเปลือกว่าการเปลือกชีสเนี่ยมันเป็นสีทองตามธรรมชาติด้วยนะคะ When you taste these cheeses, really smell them and kind of breathe while you're tasting them. Kind of breathe in, and you can really get those caramel notes on it. ถ้าพี่ๆแบบลองชิมแบบเฮ้ยแบบชิมยังไงให้มันได้กลิ่นแบบว่าเหมือนคาราเมลนี้นะคะให้พี่ๆเนี่ยหายใจเข้าไปด้วยนะคะตอนแบบเหมือนคือกลิ่นไม่ได้ชิมที่ปากเดี๋ยวเราทำชีสเราจะต้องเหมือนดมเข้าไปแบบให้ชัดที่สุดนะคะแล้วก็จะได้กลิ่นนะคะตัวนั้นนะคะตามมา So just like the Leonza and Jack cheese, this is a California original. There's no cheese like it. It's really its own style of cheese. It's a California original. ก็เหมือนกับดิโอซ่านะคะกับตัวแจ็คชีสเลยที่คะก็คือว่ามีเฉพาะนะคะในแคลิฟอร์เนียนะคะเป็นตัวแบบตัวเด็ดตัวดำของเราโดยเฉพาะถิ่นของเรา Anybody like it? ชอบไหมคะ It's becoming a little strong. More like Parmesan. คล้ายๆพาร์เมซานเนาะ A little sweetness on the back end. ด้านพอทานเข้าไปมันมีความหวานนิดนึงนะคะ So you can use this for pasta, bread, for bread making. It's amazing. So it's going to have a slower melt. And you're going to taste some of these cheeses that Chef Barb is going to be making here in a bit. Some recipes out of varieties of our cheeses. เหมาะสำหรับการทำพาสต้านะคะหรือว่าตัวขนมปังก็ได้คนขนมปังจะชอบนะคะเพราะว่ามันจะเหมือนละลายช้ากว่านิดนึงนะคะ This cheese company, Fiscalini, a lot of the milk that they use in cheese making
it's affected. The quality of the cheese is affected by also the breed of the animal. There's multiple breeds of cows. A lot of cheese companies use the black and white cow. That's called a Holstein cow. But the Fiscalini family, they use Swiss brown cows. Cows originated from Switzerland. They produce very high fat, very high protein, and also they yield more milk than traditional Holstein cow. คือว่ารสชาติของชีสเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของวัวที่ให้น้ำนมมาด้วยทั่วไปเนี่ยก็จะใช้วัวขาวดำก็คือเป็นพันธุ์ที่ชื่อว่าโฮลสตีนนะคะอันนี้พบได้ทั่วไปแต่สำหรับฟิสคารินีบริษัทนี้ค่ะพี่เขานำน้ำนมจากวัวนะคะสายพันธุ์สวิตเซอร์แลนด์นะคะซึ่งมีไขมันโปรตีนเนี่ยมากกว่าแล้วก็ให้ตัวน้ำนมเนี่ยมากกว่าโดยสายพันธุ์ตั้งแต่วัวไม่เหมือนที่อื่นนะ You're gonna taste in these aged cheeses. Sometimes you get a little bit of crystallization. You feel a little crunchy crystal. That's called tyrosine. That's a good word to remember. Tyrosine. ถ้าเวลาเราทานชีสเข้าไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันมีความเป็นเม็ดๆนะคะนิดนึงนะคะอันนั้นเนี่ยมันคือไทโรซีนจำคำนี้ให้ดีนะคะไทโรซีน Tyrosine is a building block protein. It's supposed to be that our bodies produce tyrosine. So it's part of an amino acid structure. เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการbuilding block โปรตีนนะคะก็คือเป็นองค์ประกอบของโปรตีนนั่นแหละนะคะอะมิโนแอซิดนะคะซึ่งพบได้ในร่างกายของมนุษย์นะคะซึ่งมันเป็นแปลว่าดีทานเข้าไปก็ดีนะคะ So the tyrosine, whenever you start to develop those crystals in the cheeses, they actually make the cow's milk cheeses naturally lactose free. So cow's milk cheeses can become lactose free if you have any clients or customers who are looking for, they want goat's milk or sheep's milk. Say no. You can actually, it's scientifically proven you can have cow's milk cheese with aged cheeses, and that's the indication of those little tyrosine crystals. ถ้าเรามีลูกค้าเป็นกลุ่มที่บอกว่าเฮ้ยพี่แพ้แลคโตสทำยังไงที่กินของจากนมวัวไม่ได้บอกเขาว่าพี่คะนมวัวของเรานะคะแตกต่างเนาะตัวชีสของเราเนี่ยที่มันเริ่มมีเขาเรียกว่าคริสตัลนะเราเรียกว่าคริสตัลก็ได้เป็นความเป็นเม็ดๆอย่างที่ไทโรซีนตัวนี้มันเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยมันมีปริมาณแลคโตสที่ต่ำมากๆจนแทบจะไม่มีเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนแพ้แลคโตสนะสามารถทานอันนี้ได้หนึ่งหรือตัวที่เอาไปบ่มยิ่งบ่มนานปริมาณแลคโตสนะคะในชีสจะยิ่งต่ำนะ Now we have. What did everybody enjoy that? Is that great? ชอบไหมคะตัวนี้ You're going to see these cheeses getting stronger and stronger. This next cheese by Fiscalini Cheese Company is their baby. It's their precious baby. So this is called Old World Cheddar. Old World Cheddar is voted best cheddar in the world 3 times at the World Championships in London, England. No other American cheese company has ever done it. 3 times best cheddar in the world. ทุกท่านคะเราจะค่อยๆไปแบบตัวชีสที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะตัวต่อไปนะคะชื่อของเขาคือ Old World Age Cheddar เป็นชีสเชดดาร์ที่เขาบอกว่าเป็นลูกรักของบริษัทนี้เลยนะคะเพราะอะไรเพราะบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทอเมริกันเนาะแต่ว่ามีรากนะคะแบบยุโรปเนาะเขาเอาชีสตัวนี้ไปแข่งนะคะบนเวทีระดับโลกจนได้รับรางวัลการชนะเป็นเชดดาร์ที่ดีที่สุดในโลกถึง3 ครั้งด้วยกันนะคะ So this is a raw milk cheddar made in a large format, about a 50-pound wheel. ตัวนี้เนี่ยทำจากน้ำนมดิบนะคะแล้วก็มีเป็นขนาดนะคะประมาณ50 ปอนด์นะคะ50 ปอนด์นะคะ The Old World cheddar is the old classic. They call it Old World. That's where it gets its name from England, where cheddar originated. And they're making it in the English style, where they wrap it in cheesecloth and they age it on their wooden shelves, which helps the development of the flavor. ที่มามันจะมีคำว่า Old World ใช่ไหมคะมันคือทุกคนในโลกทราบเป็นอย่างนี้ว่าชีสเนี่ยมันมีเท่าไหร่ต้นตำรับในมันเป็นยุโรปใช่ไหมคะแล้วทีนี้ที่พี่คะที่นี่เนี่ยเขาด้วยความที่บรรพบุรุษเขาเป็นคนที่นั่นใช่ไหมคะเขาจะใช้วิธีการทำนะคะวันนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาใช้วิธีการทำแบบอังกฤษนะคะและขณะนี้เขาใช้เอาผ้าเนี่ยไปห่อตัวชีสใช่ไหมคะ This is what we call, you see it's very sharp, very powerful. That's the word we use, sharp, as a description for a taste of like
ripe pineapple or tropical notes to it. มันเหมือนแบบสับปะรดสุกนะคะหรือว่าเป็นผลไม้ในแถบเขตร้อนชื้นแบบนี้นะคะรสเนี่ยเขาใช้คำว่าชาร์ปนะคะหรือว่าเข้มข้นนะคะนี่คือคำอธิบายที่ใช้สำหรับตัวชีสตัวนี้ So this is a great option and a value-added item that you can grate over any type of food, salad, pasta, pizza. You can do, over noodles. It's amazing. This is a value-added item that what you can use it for is going to give you so much flavor. It doesn't take much to flavor any type of food. สำหรับชีสตัวนี้เนี่ยเอาไปขูดฝอยนะคะบนสลัดบนพิซซ่าหรือว่าเมนูเส้นต่างๆเนี่ยได้เลยนะคะชื่อนี้นะคะเป็นชื่อภาษาสเปนนะคะก็บ่งบอกถึงที่มาของบรรพบุรุษคนตั้งบริษัทเนาะบริษัทในอเมริกาโดยเฉพาะบริษัทชีสเนี่ยรากเหง้าเขาเนี่ยมาจากหลากหลายถิ่นนะคะอันนี้เป็นชื่อภาษาสเปนนะคะ Point Reyes นะคะหรือ Point Reyes They are actually one of the most popular cheese companies for artists who cheese in the U.S. ที่มีชีสอาร์ติซานที่น่าจะเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ Their cows graze on, first of all, Point Reyes is along the ocean, right north of San Francisco, and their cows graze on the hills where the fog comes in at night, and the fog settles on the hills and makes the grass salty from the ocean fog. And so these cows are eating this nutrient-rich grass, and they produce amazing quality milk. สำหรับคำว่า Point Reyes เนี่ยค่ะมันเป็นชื่อสถานที่ด้วยเหมือนกันนะคะพอมันเป็นชื่อสถานที่ที่มันอยู่ริมมหาสมุทรเนี่ยนะคะเวลาที่วัวเขาทานหญ้าเนี่ยหญ้าตรงนั้นเนี่ยมหาสมุทรในกลางคืนเขาจะพัดลมเข้ามาใช่ไหมคะลมเนี่ยมันไม่ได้มาเปล่าเนอะในลมเนี่ยในองค์ประกอบทางเคมีจะมีพวกสารอาหารต่างๆนะคะผสมมาด้วยค่ะพอที่ลมพัดมามันจะมากองอยู่บนหญ้าใช่ไหมคะตอนเช้าวัวมาเล็มหญ้าใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้ตัวชีสของเราเนี่ยมีกลิ่นมีรสนะคะที่แตกต่างนะคะแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการที่สูง All of these cheese companies that we're showing you, follow them on social media. You can see the recipes that they make. You can see how they use them in food. Point Reyes, you can see how beautiful their farm is, where their cows are grazing on those hillsides that overlook the ocean. These cows have a better view than I do where I live. สำหรับเขาบอกว่าไปตามโซเชียลมีเดียได้เพื่ออะไรนอกจากจะได้เห็นพวกวิธีการทำอาหารสูตรต่างๆที่เขาอยากจะแจกแล้วเนี่ยจะได้เห็นว่าตัวคิวนะคะหรือว่าแบบว่าเหมือนเป็นเขาเรียกเขาอะค่ะบนเขานะคะที่มันแบบเป็นล่านๆอย่างเงี้ยแล้วมองออกไปมันเป็นมหาสมุทรเนี่ยนะคะและที่วัวเขาโตทุกวันเนี่ยกินหญ้าอยู่ทุกวันเนี่ยมันสวยบรรยากาศธรรมชาติดีขนาดไหนนะคะของบริษัทนี้ Okay, so the first cheese that Point Reyes makes that we're going to taste is called Toma. And everybody say the word Toma. ทุกคนพูดคำว่าโทมาหน่อยได้ไหมคะ Toma. Toma is an Italian style cheese that the word means pretty much made by the cheese, made by the farmer. โอเคเป็นชีสตัวแรกที่เราจะชิมในวันนี้นะคะว่าโทมาเนี่ยเป็นภาษาอิตาเลียนนะคะที่มันแปลว่าชีสที่ทำโดยเกษตรกรเองค่ะ But this is a cheese that's very mild. They make a variety of flavors that we're going to taste. But Toma it's very similar to Gouda or Edam or Jack cheese, but it's got a little more quality, not quality, but a little more strength to it because it has a natural rind. They don't shrink wrap it into, well they do when they do retail, but they age it without any skin. So what they do is they soak the milk in saltwater bath that makes the outside like seal itself. โอเคค่ะตัวนี้เนี่ยมันมีความคล้ายอีดัมคล้ายกูด้านนิดนึงนะคะแต่ว่าจะมีความเข้มข้นมากกว่านะคะเกิดจากอะไรเกิดจากตอนที่เขาทำตัวชีสตัวนี้เนี่ยเขาจะเอาไปแช่ในน้ำเกลือนะคะอาบเขาด้วยน้ำเกลือนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอาไปขึ้นวางบนเชลฟ์เลยโดยไม่ต้องเอาอะไรมาห่อพลาสติกห่อไม่ห่อเลยนะคะแล้วมันจะพัฒนานะคะได้เกิดตัวเปลือกของชีสเนี่ยโดยธรรมชาตินะคะซึ่งจะทำให้ชีสรสชาติเขาเนี่ยเจ้มจ้นขึ้นมาหน่อยนะคะ So this is a great melting cheese also like Jack cheese. Very simple. We call this in the States, we call this a beautiful table cheese. A table cheese means it's a cheese that's just great when you have friends coming over. It's not too complicated of a cheese. You just take it out. You can cut some with a slice of apples, a glass of champagne. This is a great table cheese. ตัวนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของการแบบว่ามี
ละลายได้ง่ายแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น table cheese คำนี้พี่อาจจะจำไว้ได้ใช้ประโยชน์แน่นอนนะคะคือเป็นชีสที่ควรจะมีติดบ้าน เพราะว่าอะไรพอมาเพื่อนมาปุ๊บแค่หั่นนะคะมาแบบว่าแทนกับตัวแอปเปิ้ลนะคะหรือว่าเครื่องดื่มเนี่ยเสิร์ฟได้เลยค่ะคือควรจะมีติดบ้านนะคะ We love Toma with grilled cheese sandwiches, hamburgers, mac and cheese. Also, you can shred it and add it to cream cheese with herbs and spices to make a cheese spread. It's wonderful with fondue, like a fondue cheese where you can melt it with bread. เป็นชีสตัวนี้เนี่ยมันเอามาทานนะคะแบบว่าเหมือนแซนด์วิชย่างนะคะแฮมเบอร์เกอร์นะคะได้หมดเลยนะคะหรือนะคะจะเอามาเขาเรียกเอามาขูดนะคะแล้วผสมกับครีมชีสนะคะแล้วก็ใส่เข้าตัวสมุนไพรลงไปนะคะแล้วไปทานขนมปังขายพูดค่ะอร่อยนะคะ Okay, so what does everybody think about Toma? Nice cheese, right? Very simple. It's a great medicine cheese that is, like I said, not too ตรง complicated. ไปตรงมา It also comes in a, let's move on to the next one, Tomarashi. อันต่อไปแล้วนะคะพี่เมื่อกี้โทม่าเฉยๆเนาะอันนี้จะเป็นโทม่าราชิแล้วนะคะ So this is the same base cheese. อร่อยนะ This is the same cheese, Toma, but they add Togarashi, the Japanese spice. ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนเบสเขาเนี่ยคือโทม่าตัวเมื่อกี้แหละแต่เขาใส่ตัวราชินะคะซึ่งเป็นตัวสมุนไพรเครื่องเทศของญี่ปุ่นนะคะลงไปนะคะ This is my favorite Toma because I like a little bit of spice. It's very popular melted in ramen as well with noodles. On pizza, like you can do a Japanese style pizza. เขาบอกว่าเขาชอบตัวนี้มากนะคะถ้าสมมติว่าพี่มีราเมงสักถ้วยนะแล้วพี่ไปเอาชีสตัวนี้เนี่ยไปใส่นะคะละลายใส่ลงไปเนี่ยนะอร่อยมากหรือว่าจะทำแบบว่าพิซซ่าญี่ปุ่นนะคะพี่อันนี้ก็ใส่แล้วก็แพรเข้ากับคู่กันดีมากนะคะ Not too spicy. It's great with white wines. It's great with sake. It's great with sake. You know, the Japanese kind of the theme with those flavors. It's just a perfect. Good job smelling. Yeah, smell the อย่าลืมดมกลิ่นด้วยนะคะ cheese first. ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับตัวไวน์ขาวก็ได้สาเกก็ได้นะคะจัดเป็นเซตทานเลยอร่อยค่ะ So this is a great spicy cheese, but not overwhelming. Just so it's actually milder than the jalapeno jack. จริงๆมันเบากว่าตัวฮาลาปิโยแจ็คใช่ไหมคะนิดนึงนะคะเป็นตัวที่เขาเรียกว่ารสไม่จัดเผ็ดแต่ไม่จัดจนเกินไปคือพอได้รู้สึกนะคะ Okay. Everybody like the tomarashi? Can you say tomarashi? พูดโทม่าราชิออกเสียงให้หน่อยได้ไหมคะโทม่า Yes. Okay, so this is a very special cheese, just like the Fiscalini cheddar. This is a world champion. This is voted top 30 cheeses in the world last year. ปีที่ผ่านมานะคะได้รับการโหวตให้เป็น1 ใน 30 ชีสที่ดีที่สุดในโลกค่ะ This is the Toma truffle. It has Italian truffles in it. อันนี้เป็นโทม่าทรัฟเฟิลนะคะด้านในเนี่ยจะเป็นเบสเขาคือโทม่าแล้วใส่ทรัฟเฟิลนะคะของอิตาลีลงไป So a lot of truffle flavored items can be very powerful. This is lightly seasoned with truffle. คือของกินอ่ะเวลาเขาใส่ทรัฟเฟิลลงไปอ่ะบางทีมันจัดมากเลยเนาะมันจัดจนเราไม่ค่อยชิมนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยกำลังดีนะคะนุ่มๆ So with truffles are very expensive, but this is a very affordable cheese. And truffle holds a very high status in the culinary world. So this is a great cheese, a great gift cheese. It's a great item on a buffet because there's not a lot of truffle cheeses except for a lot of Italian cheeses, but they're made from sheep's milk, which can be overpowering. This is a very high quality cow's milk cheese with truffle that's very subtle, not too strong. สำหรับตัวทรัฟเฟิลเนี่ยในโลกของการทำอาหารเมนูอะไรใส่ไปราคาคูณ3คูณ4เลยใช่ไหมคะเพราะมีความหรูหราในตัวอยู่แล้วเนาะตัวนี้เนี่ยเป็นชีสที่ใส่ทรัฟเฟิลแต่ราคายังดูดีอยู่นะคะสามารถเอาไปปรับในเมนูต่างๆเนี่ยได้เยอะแยะมากมายปกติเนี่ยอิตาเลียนชีสอิตาลีนะคะเวลาที่เขาใส่ตัวทรัฟเฟิลลงไปเนี่ยตัวเบสเนี่ยก็จะเป็นนมแพะนมแกะเลยนะคะซึ่งมันต่างกับของเรานะคะพอของเราเนี่ยใส่ตัวทรัฟเฟิลลงไปเนี่ยเต็ม
นกันกำลังดีนะคะไม่ขมกัน Truffle or coma truffle is a great item to pair with meats, salamis, also burgers, pizzas. I mean, you could get, nachos. You could do like. She really enjoying it. Like it? Is it good? It's like I said, truffle. People either like truffle or they don't like it. But this is a great chunk of cheese. Like I said, top 30 cheeses in the world. สมกับการเป็นคุณจัดอันดับว่าเป็นท็อป30ของโลกนะคะชีสตัวนี้อร่อยมากแม้แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบทานทรัฟเฟิลนะคะตัวนี้ก็ยังแบบว่าเป็นของโปรดนะฝั่งนี้คือชอบมากๆนะคะเห็นแล้วดีใจเนาะ This is one of my favorite cheeses to put with chocolate. It's actually my wife. This is her guilty pleasure. Is blue cheese, chocolate, and red wine. เขาบอกว่าภรรยาเขาจะชอบมากตอนกินคู่กับตัวช็อกโกแลตแล้วก็ไวน์แดงนะคะมีความสุขมากเลยนะคะจะแบบว่าต้องมามีชีสเดย์เนาะขอสักอย่างเหรอสักเมนูเหรอนะคะ